สวัสดีครับวันนี้ครับติดตั้งครับ Yamaha NMAX นะวันนี้ติดตั้งรีโมทกันขโมยนะครับวันนี้เป็นรุ่นอลอนซ่านะครับรุ่นรูปแบบโฉมใหม่นะครับเดี๋ยวเราเริ่มจากการล็อกก่อนนะครับนี่คือล็อกแบบมีเสียงครับล็อกแบบมีเสียงคือคนมาโดนหรือขยับรถเล่นรถเรานะก็จะมีเสียงร้องเตือนก่อนนะครั้งแรกให้รู้ว่ามีการขโมยทำงานอยู่นะครับถ้ายังไม่หยุดโดนอีกทีนี้โดนต่อเนื่องกันทีนี้ร้องยาวเลยครับกรณีเราอยู่ใกล้ๆครับเราได้ยินครับรถร้องครับและสมีที่เราได้ยินครับเราสามารถกดย้ำไป1 ทีครับเพื่อเสียงเงียบได้นะครับแต่ถ้าเราไม่อยู่รถครับไม่เกิน30 นาทีครับเดี๋ยวเสียงเงียบไปเองครับต่อไปครับล็อกแบบปิดเสียงครับกรณีนี้ครับก็คือไปจอดในสถานที่ที่ไม่อยากให้มีเสียงรบกวนผู้อื่นนะเวลาคนมาโดนหรือขยับรถเราครับจะไม่มีเสียงรบกวนผู้อื่นครับมีแค่สัญญาณไฟเลี้ยวกระพริบนะครับให้รู้ว่ามีการขโมยทำงานอยู่นะครับต่อไปครับเป็นการสตาร์ทด้วยรีโมทครับไม่ต้องเสียบกุญแจก็สามารถสตาร์ทรถได้นะครับไม่ต้องกำเบรกด้วยนะครับเครื่องปิดก็คือสามารถขับขี่ได้เลยนะครับตามปกติครับโอเคครับดับเครื่องครับครับต่อไปครับเป็นการสาธิตครับการใช้กุญแจสตาร์ทตามปกตินะครับแต่สามารถสั่งดับเครื่องได้ด้วยรีโมทครับสั่งดับเครื่องด้วยรีโมทครับเครื่องดับนะครับต่อไปเลยครับหัวใจหลักหัวใจสำคัญเลยครับคือการถูกโจรกรรมนะครับเมื่อเราล็อกไว้นะครับจะล็อกแบบปิดเสียงหรือเปิดเสียงก็ตามนะครับการขโมยทำงานเหมือนกันนะครับเมื่อถูกกุญแจผีด้วยเลขแหลมนะครับมาแทงทำลายเบ้าแล้วเปิดอ่อนเมื่อไหร่ครับรถก็จะร้องทันทีครับสมมตินี่คือกุญแจผีครับหรือว่าเลขแหลมแล้วแทงปุ๊บแล้วเปิดอ่อนแล้วรถก็จะร้องแล้วรถก็จะตัดระบบไฟครับไม่สามารถสตาร์ทรถได้ครับดูนะครับเปิดอ่อนครับรถร้องครับสตาร์ทรถไม่ได้ครับติดกุญแจก็ไม่หยุดร้องครับเมื่อเราได้ยินเสียงร้องแบบนี้ครับให้กดย้ำที่ล็อก1 ทีครับเพื่อเป็นการเช็คก่อนครับถ้ากดแล้วเงียบก็ไม่เป็นไรครับคนอาจจะขยับรถเรานานไปหน่อยครับแต่ถ้ากดแล้วรถยังร้องต่อนี้ให้สันนิษฐานว่าถูกโจรกรรมอยู่ก็เป็นได้นะครับโอเคต่อไปครับกรณีหนึ่งครับกรณีเราลืมล็อกด้วยรีโมทการขโมยครับเมื่อถูกโจรกรรมแล้วถูกสตาร์ทรถขึ้นมาครับระยะทำการที่เรามองเห็นนะครับมองเห็นครับก็คือครับไม่ต้องกดปุ่มไหนเลยครับนอกจากปุ่มล็อกอย่างเดียวนะครับล็อกแล้วรถก็จะร้องแล้วรถก็จะดับไปนะครับล็อกครับรถร้องแล้วดับไปเลยครับไปต่อไม่ได้นะครับปิดก็ไม่หยุดร้องนะครับจนกว่าจะปลดล็อกครับรถถึงจะใช้งานได้เหมือนเดิมตามปกติครับโอเคครับก็เรียบร้อยครับก็รีวิวการใช้งานสัญญาณการขโมยครับรีโมทรูปแบบใหม่ครับอลันซ่าในชุดก็จะมีให้2 อันนะครับมีให้2 ตัวนะครับคือแบบแท่งปากกานี้ด้วยนะครับก็คือสำรองไว้อันหนึ่งครับก็ใช้งานได้เหมือนกันทั้ง2 อันนะครับโอเคครับผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับตามรายละเอียดที่ลงไว้ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ